สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับในช่วงเช้าก็เป็นช่วงแนะนำวัตถุมงคลเพื่อที่จะเอาไปทำกองบุญวัตถุมงคลของครอบครัวช่อง YouTube พ่อพราหมณ์นะครับอันมีบูรณะโบสถ์ทองคำเป็นที่สุดอันมีบูรณะโบสถ์ทองคำวัดท่าสุงเป็นที่สุดนะครับพระเครื่องวันนี้เป็นพระเครื่องรุ่นพิเศษนะฮะแล้วก็เป็นที่ต้องการแล้วก็ใฝ่หาของ FCครอบครัวช่อง YouTube พ่อพราหมณ์มานานนะฮะแต่ว่าสมัยก่อนพระเครื่องรุ่นนี้เนี่ยราคาสูงมากจับต้องยากจับต้องไม่ได้แต่ว่าพอมาจังหวะเวลานี้ก็อาจจะเป็นจังหวะประจวบเหมาะกับหลายๆองค์ประกอบนะครับก็เลยทำให้พระเครื่องพระหางหมากรุ่นหนึ่งนะฮะเนี่ยเป็นพระหางหมากรุ่นหนึ่งนะฮะสามารถที่จะจับต้องได้นะครับราคาพ่อพราหมณ์เอามาทำเป็นราคาบุญเหมือนเดิมนั่นก็คือกติกาของพ่อพราหมณ์ก็คือไปทำกองบุญวัตถุมงคลทำบุญในพระพุทธศาสนาแล้วก็มีบูรณะโบสถ์ทองคำเป็นที่สุดนะครับก็มีมาแบ่งปันนะครับถ้าเกิดว่า FFC ท่านใดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอยากจะมีพระหางหมากแท้ๆนะครับรุ่นหนึ่งนะครับเอาไว้ในครอบครองนะครับสักครั้งหนึ่งในชีวิตก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามได้นะครับที่ ID Line เมธ8847นะครับผม ID Line เมธ8847พระเครื่องรุ่นนี้เนี่ยเป็นพระเครื่องตั้งแต่สมัยของพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานนะครับท่านยังทรงพระชนชีพอยู่นะครับแล้วก็เป็นพระเครื่องที่ทุกคนใฝ่ฝันหานะครับนี่นะฮะเป็นพระหางหมากรุ่นหนึ่งนะครับสภาพพระหางหมากเนี่ยคือเมื่อก่อนๆเนี่ยจะไม่มีกล่องนะครับจะไม่มีกล่องเพราะว่าหลวงพ่อท่านจะมีพระแล้วก็ใส่ให้ญาติโยมไปเลยนะฮะแล้วก็ญาติโยมเขาก็เอาไปเก็บเอาไว้ส่วนมากก็จะไปเก็บไว้แบบเดิมไม่มีกล่องส่วนกล่องนี้เป็นกล่องที่ทางผู้ที่ได้เช่าบูชามาจากเจ้าของเดิมอีกครั้งหนึ่งเอามาใส่ให้นะครับแต่ว่าเดิมสมัยก่อนตั้งแต่สมัยรุ่นหลวงพ่อนั้นไม่มีกล่องนะครับดังนั้นก็ให้เพื่อนๆเข้าใจถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจนะครับสอบถามสนใจอยากจะได้สนใจสอบถามนะครับก็แอดไลน์สอบถามมาได้ครับที่ ID Line เมธ8847นะครับผม ID Line MEAD ภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็ก8847นะครับผมนะครับก็มีมาแบ่งปันได้นะครับมีมาแบ่งปันได้ก็ไม่กี่องค์เท่าไหร่นะ ต้องบอกว่าไม่กี่องค์นะแต่ก็พอที่จะแบ่งปันได้นี่นะฮะสภาพเดิมแต่ว่าพระแท้1,000,000%นะฮะแต่ว่าสภาพพ่อพราหมณ์เลือกไม่ได้นะครับหมายถึงว่าไม่สามารถเลือกได้เพราะว่าสภาพก็ดูที่ราคาถ้าเกิดว่าสภาพสวยสภาพดีสภาพเดิมผิวเรียบผิวเนียนนะฮะก็เหมือนกันนะฮะเขาก็จะมีราคาอีกราคาหนึ่งซึ่งอาจจะปรับลดหลั่นกันมาเล็กๆน้อยๆดังนั้นพ่อพราหมณ์ก็จะมาเอาให้นิมนต์เป็นราคาบุญนะครับก็เป็นราคาบุญแล้วก็ตามกำหนดตามสภาพราคาต้นทุนนะฮะเช่นว่าต้นทุนเท่าไหร่ก็จะว่าออกให้แค่นั้นนะครับต้นทุนเท่าไหร่ก็พ่อพราหมณ์ก็จะบวกไปประมาณ1นะฮะเพื่อเอามาทำกองบุญกองกุศลในพระพุทธศาสนานะครับผมดังนั้นก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเองถ้าเกิดท่านใดสนใจสอบถามสนใจที่อยากจะได้เอาไว้ในครอบครองก็แอดไลน์สอบถามได้เลยนะครับผมID Line นะครับเมธ8847นะครับผมครับดีนะครับนี่นะครับกล่องนี้มี3องค์ฮะกล่องนี้มี3องค์นะฮะกล่องนี้มี3องค์นะครับผมก็กล่องนี้มี3องค์นะครับจากคุณเอิร์ธนะฮะจากคุณเอิร์ธนะครับผมก็สวัสดีครับแอดไลน์สอบถามได้ครับ MEAD นะครับ8847นะครับผมสวัสดีครับ